สวัสดีครับอันนี้นำตัวเลยค่ะ สวัสดีครับผมสมาร์ทรับบทเป็นจินครับ บูมครับรับบทเป็นอาคินครับผม มาจากซีรีส์เรื่องอะไรคะเราสองคน พวกเรามาจากท็อป Top ฟอร์ Form มก่อนกันไหมในตัว ในตัว ท็อ Top ปค ครั รับ บ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าซีรีส์เราแบบ เป็นยังไงบ้าง ซีรีส์ท็อปฟอร์มจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับวงการบันเทิงครับ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับหนุ่มหน้ากอด ก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งครับที่เป็นหนุ่มหน้ากอด5 ปีซ้อนครับ ก็คืออาคินนั่นเองครับ รับบทโดยบูมนะครับ เย้ดีมากตบดังกว่านี้หน่อยสิ ครับแล้วก็พอในเรื่องเนี่ยก็จะมีการเล่าเกี่ยวกับวงการบันเทิงครับแล้วก็จริงๆอาคินเนี่ยเขารับตำแหน่งหนุ่มหน้ากอดมา5 ปีซ้อนแล้วเขาก็ไม่คิดว่าจะมีใครมาแย่งเขาได้ครับจนมีวันหนึ่งก็จะมี Rising Star ขึ้นมาก็คือนี่นั่นเองครับ เป็น ผม จินครับผม อืม เป็น ใช่ จินที่แบบมารับช่วงต่อ อ่า จากพี่ไอคินครับผม ครับ แต่เขาอาจจะคิดว่าเราแบบ ตอนแรกเขาจะคิดว่าเราแบบมาแย่งตำแหน่งเขาหรือเปล่า มาแบบโน่นนี่นั่นหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เอามาย่างอะไร เราไม่ได้มาเอาตำแหน่งเรามาเอาหัวใจเขานะฮะ เอ้ยถามดีกว่าแล้วว่าคาแรคเตอร์มันแตกต่างกับตัวเราเยอะไหมเริ่มจากพี่บูมก่อน สำหรับผมแตกต่างมากเลยครับ แล้วก็เยอะมากๆเลยครับ เพราะว่าอาคินเนี่ยแทบจะเป็นแบบตัวท็อปของวงการบันเทิงเลย ซึ่งแบบในชีวิตจริงเราเนี่ยก็ไม่ใช่เลยฮะแล้วก็แบบเหมือนเราอ่ะก็เลยต้องแบบทำการบ้านเยอะมากๆใช่ใช่พระขอโทษ เรามันตัวท็อปอยู่แล้ว ช่วยด้วยค่ะนั่นแหละครับ แล้วก็แบบเหมือนแบบคือเหมือนต้องทำการบ้านเยอะครับ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีมุมมองในการมองวงการบันเทิงอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยฮะก็ต้องซึมซับมาเยอะๆครับใช่ครับ ครับ สมาร์ทละ ก็มีส่วนที่คล้าย และก็ส่วนที่ต่างครับผม ส่วนที่คล้ายก็น่าจะเป็นแบบความร่าเริงความยิ้มแล้วมันดูสดใสอะครับแล้วก็ ส่วนต่างก็คือความคลั่งรัก คือแบบความคลั่งรัก อืม คน ใช่ คนหนึ่ง ใช่ ที่ผมต้องมีให้เขาครับผ เรา ม ไม่ใช่คนข้างรักเหรอ ยังไม่ขนาดจินครับ ยังไม่เคยมี ไม่คือตัวละครจินเหมือนต้องเป็นตัวละครที่แบบเหมือนแบบขี้อ้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ อืม แต่ว่าเขาจะเป็นสายแบบ อะไรคือพี่บูมเป็นคนขี้อ้อนกว่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออ อ่ะงั้นถามดีกว่าถ้าสมมติว่าจินเนี่ยคือแบบเต็มหลอดเลยมาสิสมาร์ทคือความแบบข้างรักอยู่ระดับไหน ระดับไหนตอนนี้นะครับ ก็ได้ค่ะ ตอนนี้เอาจริงป่ะตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมไล่ๆกับจินละ เออ แบบ เฮ้ย ไล่ๆละ เต็มหลอดแล้วเหรอ EP ใช่ EP 9แล้วนะขอโทษมากกว่านี้สิไอ้ หรือ บ้า จะเอาตั้งแค่ไหน อันนี้คุณเป็นใครคุณเป็น ฮะ พี่บูมหรือคุณเป็นอา เอ กิ อน คุณเป็นใครตอนเนี้ย ตอบ เป็นทั้งสองครับ เออ อันเดี๋ยวตอนนี้คือเราแบบไล่บี้มาเลยเหรอ ผมอยากพูดอย่างหนึ่งได้ไหม ได้ได้ ผมอันนี้แบบเขินมากเมื่อไม่ใช่ไม่พูดเมื่อวานแล้วกัน คือ คือเมื่อวาน โอเคโอเคไม่มีใครรู้ว่าเป็นเมื่อวาน โอเค อ่า คือพี่บูมเขาไลฟ์แล้วเหมือนมีคนมาเมนว่าสมาร์ทปะ ใช่ สมาร์ทแล้วอยู่ดีๆพี่เขาก็บอกว่าแบบสมาร์ทแล้วก็ชี้ที่หน้าอกตัวเองอะไรเงี้ยแล้วผมมาเห็นแล้วผมก็แบบอุ้ยแบบเออมันเขิน มาอยู่ในใจอย่างเงี้ย ๆใช่ อยู่ในปอดบ้างเหรอ อ่า เป็นตับไต เออถ้าอยู่ในปอด อยู่ในลำไส้ อยู่ตรงหัวนม เฮ้ย แปลกๆละ ขอโทษ เรื่องแปลก ร้อนเล่น เออแล้วพอแบบต้องมาทำงานด้วยกันเรื่องแรกอะค่ะทำการบ้านยังไงบ้างครั้งแรกที่ต้องมาเจอกัน ครั้งแรกที่เจอกันไม่รู้ว่าต้องมาเจอพี่บูมครับ ก็คือเจอกันแล้วก็แคสเลยแคสด้วยกันครับแล้วหลังจากนั้นก็มีแบบพูดคุยกันหลังแคส ไม่ครั้งแรกที่เจอหน้ากันอะรู้สึกยังไงบ้าง หล่อพี่บูมเขาหล่อจริง เดียวกับที่แบบเจอที่ เขาบอกว่าแมวหล่อมีเยอะแล้ว มันเกลื่อน เราเป็นแมวเถื่อนดีกว่า ล้อเล่น ล้อเล่น ครั้งแรกเรารู้สึกยังไง ก
ก็สมาร์ทเป็นคนที่แบบเหมือน คือตอนแรกที่เจอนะฮะก็คือเหมือนสูงครับสูงแล้วก็คิดว่าเขากินอะไรทำไมโตจังเลย ใช่ทำไมแบบกินอะไรทำไมโตจังอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าแบบเหมือนเขาจะเป็นคนคาแรคเตอร์เขาจะแบบนิ่งๆแล้วเขาก็จะแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพูดไม่เยอะอะไรเงี้ยฮะเราก็แบบว่าเหมือนแบบพยายามที่จะเข้าหาอะไรเงี้ยฮะใช่ก็เขาก็จะเป็นแบบสายนิ่งๆอย่างนี้แหละใช่ แล้วพอหลังจากที่ทำงานด้วยกันอะแล้วแต่ละคนเนี่ยภาพลักษณ์ของแต่ละคนน่ะที่เราคิดไว้อะมันเหมือนกันไหม อืมก็คล้ายๆนะครับจริงๆเหมือนแบบเหมือนมุมในการที่แบบว่าพอเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมคือโปรเจกต์เนี้ยเราแคสเยอะมากบูมแคสหลายรอบแบบมากๆแล้วแบบบูมแบบแคสจนแบบบูมคิดว่าบูมแบบจะไม่ได้แล้วอะแล้วแบบคือบูมแบบรู้สึกแบบว่าแบบกว่าเราจะได้โปรเจกต์เนี้ยมันเหนื่อยแล้วทีเนี้ยพอเราเข้ามาใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบพอเราได้เริ่มอ่านบทได้เริ่มแบบได้เริ่มเล่นได้เริ่มเวิร์กช็อปด้วยกันอะเรารู้สึกเหมือนสมาร์ทอะจะเป็นจีนขึ้นเรื่อยๆเป็นแบบเป็นขึ้นเรื่อยๆจนแบบจนตอนหลังๆเริ่มมองสมาร์ทเป็นจีนแหละเป็นแบบเป็นจีนแทนใช่ เรามีวิธีทลายกำแพงระหว่างคู่เราอย่างไรเพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกแล้วก็แบบด้วยตัวซีรีส์แล้วอ่ะมันก็จะต้องมีความแบบใกล้ชิดกันอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างสูงตั้งแต่ต้นๆเลยอย่างเงี้ยเรามีวิธีทลายกำแพงของคู่เราอย่างไร พูดคุยกันครับ แบบปกติก็เล่นเกมด้วยกันอยู่แล้วแล้วก็พูดคุยกันแบบอะไรที่ไม่ชอบ แบบไม่ชอบกันและกันก็พูดตรงๆครับผมอันไหนที่ไม่โอเคครับ ใช่ เรียกว่าใช้การพูดคุยเนาะในการแบบปรับตัวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเรื่องเกมมากกว่า ใช่เพราะว่าแบบพอเวลาเราเล่นเกมกันใช่ไหมเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าแบบเหมือนพอเวลาเล่นเกมอันนี้สายคนมันจะออกว่าแบบจริงๆแล้วเป็นคนอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างนี้ใช่มาได้หรือเปล่า ใช่ หรือว่าเราจะต้องแบกเขาหรือเขาแบก ไม่หรือเขาอาจจะแบบว่าอุ้ยไปคนเดียวเลย1-5อะไรอย่างนี้เขาชอบเป็นแบบทำตัวเป็นแบบวีรบุรุษ เขาอยากปกป้องเราหรือเปล่า เราอยู่ข้างล่างไงเราอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างบน และเขาก็แบบโอ้โหสู้เต็มที่เลย เอาเวลาเล่นเกมจริงๆแล้วแบบยังไงแบบช่วยเหลือกันยังไงบ้าง ก็ ช่วยได้เท่าที่ช่วย ช่วยครับถ้าช่วยไม่ได้ก็ลาก่อนนะ ใครจะเป็นคนลาก่อนระหว่างคู่กับสวาน ก็ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่อ่ะเป็นพี่เว้ยเพราะพี่ชอบเล่นโปรขาด ใช่ คือแบบตะลุยไปคนเดียว นั่นแหละครับ ผมคือนักรบ นักรบย่อม ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ใช่ แล้วอย่างสมาร์ทอะค่ะครั้งเนี้ยมันเหมือนแบบมาเป็นโลเมนอย่างเงี้ยคุณต้องปรับตัวยังไงบ้างไหมเพราะว่ามันก็เรียกว่าเป็นเรื่องแรกของเราเลยเปล่าสำหรับการมาเป็นหลักเลยอย่างเงี้ย ครับ ก็ทำการบ้านเยอะอยู่ครับ แล้วก็แบบเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองในที่นี้คือ ผมต้องออกกำลังกายเพิ่มแบบว่าเพิ่มน้ำหนักขึ้นมา เพื่อที่จะแบกพี่บูมไม่ไหว ขึ้นมาประมาณเยอะไหม ก็เกือบ10 กิโลจาก65-66ไม่ถึง10เกือบ10 73-74เรายังไงเราต้องแบบเข้า ใช่ครับเข้ายิมแล้วก็กินให้เยอะขึ้นแบบจากวันละ3 มื้อเป็น5 มื้อ อืม แล้วก็กินเวย์เสริมเข้าไปด้วยทรมานมาก แล้วพี่บูมล่ะจากกายภาพก็ดูว่าแบบลีนไปเยอะมากเหมือนกัน กลับกันเลยครับเหมือนผมมันจะเป็นด้านตรงข้ามเลย เพราะว่าผมคือต้องลดน้ำหนักเยอะมากๆแล้วก็ทรมานมากเลยครับ เพราะว่าเป็นคนชอบกินครับ แล้วก็มีความสุขกับการกินมากๆแล้วก็พอมารับโปรเจกต์เนี้ยคือด้วยความที่มันเป็นแบบ IP ใหญ่ด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเรากดดันมากๆเพราะว่าหนุ่มหน้ากอดเนี่ยคือเหมือนตอนแรกเราก็คุยกับทางดีเรคเตอร์อะไรเงี้ยฮะว่าแบบจริงๆมันต้องแบบผอมมันต้องแบบเพรียวมันต้องดูแบบดูหน้าอุ้มอะไรเงี้ยฮะก็เลยแบบพยายามรีดิวน้ำหนักตัวเองลงมาใช่ครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่แบบผมแบบทำการบ้านหนักมากๆเลยก็คือเราพยายามศึกษาในเรื่องของอนิเมะอ่านมังงะ
แล้วก็เอ่อคุยกับดีเรคเตอร์เยอะๆครับเพราะว่าแบบเหมือนเราคุยกับคนเขียนบทเราแบบคือเราอยากที่จะเป็นทาคาโตะไซโจในรูปแบบที่เพอร์เฟกที่สุดแล้วก็มันฟิตกับเราที่สุดใช่ครับใช่ครับ แต่ว่าพอตอนถ่ายทำมันก็จะมีความกดดันเนอะแต่เพราะว่าตอนเนี้ยมันก็ออกอากาศมาให้แฟนๆได้ชมแล้ว กระแสตอบรับมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนแบบเป็นยังไงบ้างฟีดแบ็กที่กลับมาที่ตัวเรา ก่อนอื่นเลยขอบคุณทุกๆคนมากครับ thank you so much ขอบคุณมากๆครับผมคือเราได้มีโอกาสติดworldwide trending ด้วย แล้วก็แบบแต่ละอาทิตย์เห็นแฟนคลับแบบปั่นเทรนกันช่วยกันปั่นเทรนรู้สึกขอบคุณมากๆ แล้วก็คอมเมนต์แบบว่าเชิงบวกเยอะมากๆครับแบบชื่นชมจริงๆ พวกเราจะชอบคอมเมนต์แบบว่าแบบเขาเอามาเทียบแล้วก็แบบเหมือนกับมองเห็นถึงความแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่แบบทางเราใส่ไปทางทีมงานใส่ไปครับมันเป็นอะไรที่แบบโอ้ขอบคุณมากๆครับผมที่มองเห็นแล้วก็แบบเราได้มีการพูดคุยในสเปซกันหลังดูจบแต่ละอาทิตย์อะครับก็เหมือนแบบแต่ละคนก็มาอธิบาย แฟนๆน่ารักมากครับ ใช่บอก แฟนๆน่ารักจริงๆ ขอบคุณพวกเราที่แบบทำงานหนักอะไรเงี้ยมันช่วยเพิ่มกำลังใจแบบช่วยเพิ่มความภาคภูมิใจให้เราเยอะมากๆครับ พี่บูมยังไงคะ อย่างแรกเลยครับก็แบบขอบคุณแฟนๆมากครับแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบทุกคนรักท็อปฟอร์มขนาดนี้นะครับแล้วก็จริงๆมุมอยากขอบคุณทีมงานทุกคนเลยครับแล้วก็อยากขอบคุณ VTV ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจทำงานครับแล้วแบบบูมเชื่อว่าเหมือนสมาร์ทพูดไปแล้วว่าแบบแฟนๆแบบชื่นชอบมากๆแบบบูมแบบประทับใจมากๆครับแล้วก็คือบูมแบบอยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังมีความฝันอยู่ว่าแบบคือเราอ่ะอยากที่จะขึ้น worldwide trending อันดับหนึ่งให้ได้ใช่ครับแล้วก็ EP นี้เนี่ยมันดำเนินมาถึง EP ที่10แล้วใช่ครับซึ่งมันจะเป็น EP ที่บูมชอบที่สุดบูมใช้คำว่าแบบมันเป็น EP ที่บูมแบบประทับใจที่สุดยากที่สุดแล้วก็เป็นการที่แบบบูมชอบที่ไดเรคเตอร์เรียกร้องจากบูมเยอะคือเขาแบบขอมากกว่านี้ได้ไหมทะลุประหลอดไปเลยคือแบบไม่มีขีดจำกัดของเราเลยแล้วแบบมันเป็นการผลักดันให้เราเติบโตในฐานะนักแสดงมากๆใช่ครับแล้วก็จริงๆก็คือแบบบูมขอบคุณแฟนๆมากๆครับที่แบบรักอาคินแล้วก็บูมในฐานะที่เล่นเป็นอาคินฝากแฟนๆทุกคนซัพพอร์ตทีมท็อปฟอร์มด้วยนะครับ แต่มันก็จะมีแบบหลายซีนที่เป็นแฟนแอบแบบ เรามามีพี่อาคินเนอะแอบโมโหร้องจินเพราะว่าพี่อาคินร้องไห้หนักมาก เรียกว่าแบบมันเป็นการร้องไห้เยอะที่สุดในชีวิตคุณเลยปะ ใช่ครับทุก EP เลยผมพูดได้ใช่ปะแต่มันไปแล้วล่ะ ใช่ไม่ คือ แต่มันจะมีซีนใหญ่ๆที่ร้องเยอะก็คืออย่างเช่นซีนที่คุณเดินลงมาจากรถอย่างเงี้ยมันเป็นซีนที่แบบร้องไห้หนักมากแล้วมันแบบมันต้องถ่ายแบบลองเทคยาวอย่างเงี้ยคือพี่บูมแบบหลังจากมันถ่ายหลายเทคไหมหรือว่าแบบน้อยมาก หลายเทคครับ แล้วก็เหมือนแต่ละเทคอะบูมเล่นไดนามิกไม่เท่ากัน แล้วดีเรคเตอร์เราเลือกใช้ ซึ่งแบบบูมประทับใจมากๆ พอแบบคือตอนแรกอะเราเล่นเสร็จอะเราแบบเราก็รู้สึกแบบมากๆแล้ว แต่ในการที่เขาเอามาเล่าเรื่องในการที่แบบเหมือนดีเรคเตอร์เอางานมาทำอะฮะผมรู้สึกว่าแบบมันสุดยอดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสกอร์เพลงจังหวะไดนามิกในการที่เขาจะเลพิเซนต์ออกมาบูมรู้สึกแบบดูแล้วแบบเชี่ยมันยิ่งกว่านั้นอีกอะคือมันเป็นการแบบเอ็กซ์เพรสในมุมของอาคินได้แบบสุดยอดมากๆใช่ครับ เหมือนเขาไม่เคยเปิดใจให้ใครเนอะแต่เขาเปิดใจให้จริงเลยไงถามเลยถ้าเป็นชีวิตจริงเราจะทำยังไงถ้าเกิดเหตุการณ์นั้น ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์ โอ้มันหลายเหตุการณ์มาก ลงรถ ๆมันหลายเหตุการณ์มาก ซีนนี้มันหนักนะคือ หนักมากครั รับ กเราแล้วเอาเรามาปล่อยลานจอดรถที่ไหนก็ไม่รู้ ๆตึกล้างด้วย เออ เดี๋ยว ทำไมถึงทำแบบนี้ เดี๋ยวผมไปส่ง ชีวิตจริงพี่บูมจะเป็นยังไงไล่จินลง จริงอะชีวิตจริงอะผมคงแบบลงไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะขับรถกลับบ้าน ถ้า
เป็นจีนเราจะพูดอย่างนั้นกับเขาไหม ไม่ก็น่าจะพูดตรงๆ แต่คงไม่ให้ตัวคงไม่ขับรถหนีไปอย่างนั้น แต่ ครับ ซีนนั้นคือจินเจ็บปวดมากเลยนะพูดจา เจ็บ ทำลายจิต มาก ใจแล้วก็ไล่ลงรถ ใช่ซีนนั้น แล้ว เจ็บ ก่อ มาน ก แล้วก่อนขับรถ ทำไมเราไม่เอาเขามาปล่อยชั้นหนึ่ง ทำไมต้องไปปล่อยด่านฟ้า อากินร้องไห้ไม่ใช่เลยนะลงเดินลงยังไง จะกลับบ้านยังไง ยังไง กลัวผี ไหนบอกว่าจะไปส่ง ลากมาแล้วก็แบบมาปล่อยลอยคอไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องกลับ แบบถ้าเราจะทำยังไงต้องเป็นเราตลาดอะไรไง ไม่ทิ้งแบบนั้น ก็แบบอย่างน้อยๆแบบพอทะเลาะอะไรกันเสร็จแล้วก็กลับบ้านด้วยกัน อย่างน้อย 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 ๆไม่ คือแบบ ไม่พูดอย่างนี้ล่ะบอก เข้าใจ ว่า อารมณ์ไหมบอก พี่ไม่ได้อยู่คนเดียว แบบเข้าใจอารมณ์ไหมมันเป็นฟิลแบบเฮ้ย ไม่ทันละ พี่นอกกายนอกใจผมเหรอ หลุดเฟรมไปแล้ว โอเคอ่ะต่อ ลี โอเค อ่ะพี่เล่นหน่ ตั อ ด ย ออก เล่นใหม่ไม่แล้วแต่บอกว่าแต่ว่าพี่อาคินก็ทำหม่ำหมี่เป็นได้อุ้มอาหารสุนัขอยู่เหมือนกันนะคะ โอ้มา เพราะว่าพอเขามางอนิดเดียวคุณก็ไปแล้วนะ ฮะ คุณ ฮะ แบบสะบัดหม่ำหมี่หมดเลยนะหม่ำหมี่แจกหม่ำหมี่โอแล้วพอเสร็จปุ๊บพอผู้มางอคุณสะบัดหม่ำหมี่เลยนะ ไม่ก็จริงๆอ่ะคาแรคเตอร์อาคินนะครับคือจริงๆมันเหมือนกับว่าแบบจริงๆก็คือแบบหยิ่งคือแบบว่าเหมือนจริงๆก็คือแบบว่าอุ้ยหยิ่งจังเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆอาคินเป็นคนที่แคร์คนมากๆเลยครับคืออันนี้คือความรู้สึกที่แบบบูมเป็นอาคินอ่ะบูมรู้เลยว่าแบบคือเขาอ่ะเหมือนหยิ่งแต่จริงๆแล้วคือเขาแคร์ทุกคนมากๆแล้วแบบมันคือแบบนั้นเลยใช่ใช่แล้วแบบเหมือนพอเขามาง้ออ่ะแล้วพอตอนแรกเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาอ่ะพอรู้สึกแล้วอ่ะพอมาง้อเราก็แบบง้อนิดเดียวก็ใจอ่อนแล้วอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเรารักเขามากหรือเปล่ามันเลยแบบ ครับอะไร ไม่ดีใจเหรอ ก็ทำหน้าเป็นผู้ชนะอยู่นี่ไง ถ้าผู้จะพลาดซีนนี้ไม่ได้เลย CGP 4ที่แบบมันคือฮาแบบ มันเป็นยังไงบ้างแต่มันต้องมีความเขินแหละ เพราะว่ามันแบบนอกจากว่ามันจะเป็นซีนที่มันเป็นกิมมิคของเรื่องแล้ว มันก็เป็นซีนที่หลาย ๆ คนรอคอยคาดหวังอะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไงบ้าง ทำไม ก็ไม่ก็นั่นแหละครับ ทุกคนก็น่าจะได้ดูได้เห็นกันแล้ว ก็ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบก็พวกเราก็ชอบเหมือนกันครับผม แล้วก็ความรู้สึกหลังจากที่มานั่งดูตัวเอง เล่นกันก็แบบรู้สึกแปลกใหม่ดีครับ เออ อืม เป็นยังไง ร้อนเลย ไม่ก็คือเหมือนตอนเราถ่ายทำอะครับคือก่อนถ่ายอะเรามีการเวิร์กช็อปสิ่งนี้มัน ใช่ เยอะมากๆแล้วก็เหมือนสิ่งหนึ่งที่แบบพุ่มกับเราแบบดีมากๆเลยก็คือเขามีการแบบทำข้อตกลงกันไว้ก่อน ว่าอันไหนโอเค อันไหนไม่โอเค เราจะไม่ไปในจุดที่เขาไม่โอเค แล้วเราก็เหมือนทำความตกลงกันว่าแบบเราจะเท่านี้นะ แล้วก็ซีนแต่ละซีนที่การดีไซน์ออกมาเขาแบบแทบจะฟิกตลอดว่าแบบเฮ้ยเราประมาณนี้แล้วแบบอย่าไปไกลใช่ก็คือแบบเหมือนแบบใช่เรามีการอิมพอไว้ได้ แต่ว่าแบบเราต้องเกรงใจเขาด้วยใช่ครับ นะ ใช่ นัวในขอบเขตที่ตกลงกันไว้ ใช่ โอเค พี่จะเข้าใจความหมายในความหมาย ไม่แต่มันมีบางช็อตที่แบบว่าอิมพอไว้มาแล้วบุมก็ตกใจเหมือนกันนะ ในซีนที่แบบเหมือนแบบดึงข้างหลังอะไรเงี้ยแบบโหใช่อันนั้นก็แบบสุด อันนั้นคือแบบเอ้ยแล้วทำเสียงยังไงพี่บอลมันมาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว ครับ เป็นยังไงบ้างที่แบบเดี๋ยวก็จะมีอีเวนต์ได้แบบได้ดูกับแฟนๆด้วย ชะลอความเร็วครับ หึ โค้งสุดท้าย อ๋อ โอ้ยปวดหัวเลย แตะเบรกครับแตะเบรกโอเค ไม่ได้ดิมันจะเบรกได้ยังไงมันมา ใช่มันต้องแหกโค้งแล้วตอนเนี้ย คือจริง มันต้องเหยียบให้มิดจะได้เข้าเส้นชัยไงคุณ ๆ ใช่ คือสำหรับผมอ่ะเอาตรงๆเลยฮะ เอาตรงๆค่ะครับ ใจหายมาก แล้ว หายไปที่ไหน
เฮ้ย ว้าย แม่ ก็ ว้าเออใช่คือรู้สึกแบบใจหายมากๆครับ เพราะว่าโปรเจกต์นี้เราเราผ่านอะไรมาเยอะมากๆ ถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบไม่นานมากในชีวิตของบูมแต่บูมรู้สึกว่าบูมจะจำมันไปตลอดชีวิตใช่ครับ แล้วก็เอ่อเรามาถึงโค้งสุดท้าย แต่ว่าบูมก็อยากจะเหยียบให้มิดแบบทะลุประหลอดไปเลย ใช่ครับบูมถึงได้แบบพยายามที่จะอยากฝากแฟนๆนะครับว่าเราอยากติดอันดับ 1 Worldwide Trending จริงๆครับก็ฝากแฟนๆด้วยครับเรามาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะใช่ แต่ว่าแบบ EP 10 คือพีคมากทุกคน เออ ก็อาสวาจะขออะไร ครับผมก็โค้งสุดท้ายนี้ ก็อยากจะ ผมแอบคิดถึงบรรยากาศกองถ่ายเหมือนกันคล้ายๆกับพี่บูมเลย แล้วพอมันจะจบอะแต่ผมก็แอบแบบดีใจแบบว่าแบบเพราะว่าแต่ละอาทิตย์จะมีคนแบบว่ารอแต่ละอาทิตย์แบบว่าเมื่อไหร่จะถึงวันพฤหัสนะเมื่อไหร่จะถึงวันพฤหัสนะแต่พอมันจะจบแบบมีทั้ง11 EP แล้วอะแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นก้อนหนึ่งแล้ว คือแบบว่าทุกคนก็สามารถเข้ามาดูได้แบบว่าตั้งแต่1 ถึง 11ได้เรื่อยๆเลยโดยที่แบบไม่ต้องรอคอยแล้วก็ตอนที่ผมดูเองอะแบบว่าดูแต่ละอาทิตย์ดูอาทิตย์เว้นอาทิตย์กับดูแบบรวดเดียวความรู้สึกมันต่างกันมากๆแบบมันคนละอย่างกันเลย ก็อยากให้ทุกคนได้แบบสัมผัสมูดนั้นแบบว่าแบบ1 ถึง 11รวดเดียวไปเลยผมก็แอบแบบดีใจตรงนี้อยู่ที่แบบมันจบลงแล้วก็มันจบแบบสวยงามด้วย ใช่ เอ๊ะ ใช่ใช่อ่ะ เอ้ยพูดไม่ได้ ไม่แต่สำหรับบูมอะบูมรู้สึกใจหายอย่างที่บอกก็คือบูมกลับกันกับสมาร์ทคือบูมอะใจหายก็คือ เหมือนทุกอาทิตย์ เราจะเข้ามาอ่าน เราจะเข้ามาดูว่าแบบแฟนๆรู้สึกยังไง แฟนๆแบบคิดยังไงอะไรเงี้ยแล้วแบบถ้ามันจบบูมคิดถึงแฟนๆครับ ใช่ผมคิดถึงมากๆ แล้วก็ผมไม่อยากให้มันจบเลยอ่ะ ไม่ก็ซีซั่น2ไง เอ้ย เดี๋ยวก่อน เอาซีซั่น 1 ก่อนมาโทษ ไม่แต่ว่าเรียกว่ากระแสดีขนาดนี้แบบแฟนๆก็อาจจะมีโอกาสได้เจอแบบว่าสมาร์ทบูมในอีเวนต์หรืองานอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วให้คุณฝากซีรีส์ครั้งหนึ่งค่ะว่าแบบออนแอร์วันไหนอะไรยังไงบ้างแล้วอ้อนหน่อยสิถ้าสมมติว่าแบบมันติดเทรนด์เวิร์ลไวด์อย่างเงี้ยพี่บูมกับสมาร์ทจะมีอะไรมาแลกแฟนไหม อ๋อ เรามีมิชชั่นเหรอ ไม่ก็เผื่อแบบว่าอย่างน้อยมันก็แบบเป็นแรงผลักดันให้แฟนๆในโซเชียลแบบอยาก คุณกล้าหรือเปล่าที่จะท้าทาย ไม่กล้าครับ เราเล่ แล้ว น หน่อยลองดูแบบว่า หน่อยสิ ขอหน่อยลองอ้อนๆขอแบบเราแบบนี้หน่อยสิ ทำอะไรอ่ะ สำหรับผมอ่ะ ผมแบบฝากแฟนๆแล้วกันนะครับว่าแบบ คือเราอ่ะอยากติด Worldwide Trending อันดับ 1 จริงๆ แล้วไม่แน่นะครับ คือบริษัท VTV ไทยไหล หรือแม้แต่ Headliner เนี่ย ถ้าเราติดอันดับ 1 Worldwide Trending อ่ะ ไม่แน่นะครับ เราอาจจะมีมินิซีรีส์หรืออาจจะมีหนัง มูฟวี่เอาง่ายๆแบบ เราอาจจะมีหินไปแล้ว แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นไหม ขึ้นอยู่กับพวกคนนะครับ เอาง่ายๆอย่างนี้แฟนๆหลายคนแบบเราแอบไปเห็นเขาอยากเห็นแบบวอล์กไปคู่ของพวกคุณแบบว่าวันเดย์เดทกันอะไรอย่างเงี้ยมันพอจะเป็นไปได้ไหม อันนั้นมันมีอยู่แล้วครับ แบบว่า มีบ้างครับ มีบ้าง ใช่ ไปเดท ไปเดท อ๋อไป เรายังไม่เดทกัน ใช่ แบบไปเดทแบบ อ๋อที่ผ่านมาผมคิดว่ามันคือเดทหมดเลยนั่นน่ะ เฮ้ย อุ้ยไม่เห็นเอาของขวัญมาให้เลย ไหนดอกไม้ ฮะ อย่าวีนเจ๊อย่าวีน เจ๊เอาอีก แซ่บหูไม่มันแบบอยากมีโมเมนต์แบบไปทำกิจกรรมแล้วแบบไปดินเนอร์กันอะไรอย่างเงี้ยมันจะพอมีแบบได้ไหม ไปกันวันเดย์ ถ้าขึ้นอันดับ 1 เดี๋ยวบุมพาสมาร์ทไปเลย เออ รอดูนะคะแฟนๆรอดูสุดท้ายฝากหน่อยซีรีส์ออนแอร์ยังไงคะ ก็ขอฝากอันนี้ก่อนแล้วกันครับแบบวันที่ 25 นี้
เราจะมีมีตติ้งแบบว่าเป็น Final EP ของ Top Form กับกันไหมในตัว Top นะครับ วันที่ 25 นี้ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ VTV ได้เลยครับ ใช่ครับ ทุกโซเชียลมีเดียเลยครับ แล้วก็เร็วๆนี้ครับก็เราจะมีไปงานที่ญี่ปุ่นครับ ใช่ก็จะเป็นที่เป็นการดูซีรีส์พร้อมกับแฟนๆ ใช่ครับ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งด้วยครับที่เซี่ยงไฮ้ เซี่ยงไฮ้ใช่ครับ ก็ฝากแฟนๆติดตามนะครับ แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่โซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยครับของ VTV หรือก็นั่นแหละ หรือทาง ไม่ใช่หรือทางโซเชียลมีเดียของพวกเราเองนะครับ ก็พวกเราก็จะมีการลงอยู่แล้วใช่ครับ ก็ฝากแฟนๆด้วยครับ ครับ ก็สุดท้ายแล้วขอฝากด้วยนะครับกับ Top Form ก่อนกันไหมในตัว Top ครับออนแอร์ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 2 ทุ่มครับ ตลกมากเลยรู้ป่ะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นสคริปต์ที่แบบ เราได้ยินตลอดอ่ะ เราได้ยินตลอดแบบว่า ฝากด้วยนะครับทุกคนท็อปฟอร์มก่อนกันไหมในตัวท็อปทุกวันพฤหัสบดีเวลา 2 ทุ่ม จริงๆ VTV แอปพลิเคชันหรือ www.vtv.vip โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ